เปิดแฟ้มลับ Z81 กูต่อจาก3 นาทีระทึกที่ดอนเมืองสู่หน่วยรบปีศาจที่เก่งกาจที่สุดในอาเซียนไม่เป็นที่รู้จักไม่ได้ยินเสียงและมองไม่เห็นทีดักดิเกตาหุยทีดักเทเดงาทีดักเทลิฮัตนี่ไม่ใช่คำโปรยจากภาพยนตร์สายลับแต่นี่คือปรัชญาการทำงานของหน่วยรบพิเศษที่ว่ากันว่าอันตรายและมีความลับมากที่สุดแห่งหนึ่งในซีกโลกใต้ในโลกของปฏิบัติการพิเศษหากเราพูดถึง Navy SEALs ของอเมริกาหรือ SAS ของอังกฤษทุกคนรู้จักแต่ในป่าคอนกรีตและป่าฝนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีหน่วยหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาจากความเจ็บปวดถูกหล่อหลอมด้วยไฟแห่งการก่อการร้ายและถูกขัดเกลาจนคมกริบโดยประธานาธิบดีคนปัจจุบันของอินโดนีเซียพวกเขาคือ Z81 หรือในภาษาอินโดนีเซียอ่านว่าซัตละปันซาตูโดยเดลปันแปลว่า8และซาตูแปลว่า1หรือชื่อเต็มๆคือซาตูอัน81โคปัสซุสหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายระดับท็อปเทียร์ที่แม้แต่คนในกองทัพเองยังแทบไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับพวกเขาวันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกตั้งแต่จุดกำเนิดที่น่าประหลาดใจว่ามันไม่ได้เริ่มที่กรุงจาการ์ตาแต่มันเริ่มต้นที่กรุงเทพมหานครเตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่คือเรื่องราวของ Z81 กูต่อย้อนกลับไปในเช้าวันที่ 28 มีนาคม คริสตศักราช 1981 โลกกำลังจะเปลี่ยนไปสำหรับอินโดนีเซียเครื่องบินสายการบินการูด้าอินโดนีเซียเที่ยวบิน 206 วอยล่าทะยานขึ้นจากปาเหลมบังมุ่งหน้าสู่เมดานแต่กลางอากาศนรกได้เกิดขึ้นกลุ่มก่อการร้ายคอมมองโดจิฮาดจำนวน 5 คนพร้อมอาวุธปืนและระเบิดได้จี้เครื่องบินและบังคับให้นักบินเปลี่ยนเส้นทางเป้าหมายสุดท้ายของพวกเขาไม่ใช่ตะวันออกกลางแต่คือประเทศไทยเครื่องบินลงจอดที่สนามบินดอนเมืองกรุงเทพมหานครท่ามกลางความตึงเครียดระดับโลกผู้โดยสารและลูกเรือ 57 ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นได้กลุ่มโจรยื่นคำขาดรัฐบาลอินโดนีเซียต้องปล่อยตัวนักโทษการเมือง 80 คนหรือไม่เช่นนั้นเครื่องบินจะถูกระเบิดทิ้งพร้อมตัวประกันในขณะนั้นกองทัพอินโดนีเซียมีหน่วยรบพิเศษโคปัสซุสอยู่แล้วแต่พวกเขายังไม่มีหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายสากลโดยเฉพาะสถานการณ์ที่ดอนเมืองคือบททดสอบที่ไม่มีในตำราเรียนตรงนี้เราต้องให้เครดิตความสัมพันธ์ระหว่างประเทศรัฐบาลไทยในยุคพลเอกเปรมติณสูลานนท์อนุญาตให้หน่วยรบพิเศษของอินโดนีเซียเข้ามาปฏิบัติการในแผ่นดินไทยได้ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากในทางการทูตแต่มันแสดงถึงความเชื่อใจระดับสูงสุดหน่วยรบภายใต้การนำของพลตรีซินตองปัญใจตันบินด่วนมายังกรุงเทพพวกเขายืมเสื้อเกราะจากกองทัพไทยวางแผนร่วมกับเจ้าหน้าที่ไทยและในเช้าตรู่วันที่ 31 มีนาคมปฏิบัติการชิงตัวประกันก็เริ่มต้นมันจบลงภายในเวลาเพียง 3 นาทีกลุ่มโจรถูกสังหาร 4 คนตัวประกันปลอดภัยเกือบทั้งหมดโลกสรรเสริญความสำเร็จครั้งนั้นแต่สำหรับนายทหารหนุ่ม2 คนที่เฝ้าดูสถานการณ์อยู่อย่างใกล้ชิดพวกเขามองเห็นรอยร้าวพวกเขาตระหนักว่าเราโชคดีแต่คราวหน้าเราอาจไม่โชคดีแบบนี้การใช้หน่วยรบป่าภูเขามาทำงานชิงตัวประกันในพื้นที่แคบอย่างเครื่องบินคือความเสี่ยงที่ยอมรับไม่ได้อินโดนีเซียจำเป็นต้องมีหน่วยที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางอย่างแท้จริงและนั่นคือกุญแจดอกแรกที่ไขประตูสู่การกำเนิด Z81 หลังเหตุการณ์วอยล่า
กองทัพอินโดนีเซียส่งนายทหารระดับหัวกระทิ2 นายไปเรียนรู้วิชาจากหน่วยที่เก่งที่สุดในโลกในขณะนั้นนั่นคือ GSG-9 ของเยอรมนีตะวันตกนายทหาร2 คนนั้นคือลูฮุตบินซาปันใจตันและปราโบโวซูบิยันโตซึ่งปัจจุบันคือประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียทั้งคู่คือนายทหารหนุ่มไฟแรงที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลเมื่อกลับมาจากเยอรมนีพวกเขาไม่ได้แค่เอายุทธวิธีกลับมาแต่พวกเขาเอามาตรฐานกลับมาด้วยในปี 1982 หน่วยงานใหม่จึงถูกจัดตั้งขึ้นอย่างลับๆความน่าสนใจคือเคมีของทั้ง2 คนลูฮุตเป็นเหมือนพี่ใหญ่ที่สุขุมลุ่มลึกส่วนปราโบโวคือนักรบที่ดุดันและมีความคิดริเริ่มทั้งคู่ช่วยกันวางรากฐานการเลือกคนที่โหดหินที่สุดพวกเขาจำลองหลักสูตรของ GSG-9 และ SAS มาปรับใช้โดยเน้นที่ IQ สภาพจิตใจที่มั่นคงและทักษะการยิงปืนที่แม่นยำดังจับวางไม่ใช่แค่ความอึดถึกทนแบบทหารราบทั่วไปแต่ต้องเป็นนักฆ่าที่มีมันสมองแล้ว Z81 กูต่อคืออะไรกันแน่ชื่อเต็มกูต่อมาจากปนังกุลังเทอรอแปลตรงตัวว่าการต่อต้านการก่อการร้ายนี่ไม่ใช่หน่วยรบขนาดใหญ่แต่เป็นหน่วยขนาดเล็กที่มีความคล่องตัวสูงการฝึกของพวกเขาแบ่งเป็นเฟสที่ทำลายขีดจำกัดมนุษย์ 1. Hell Week สัปดาห์นรกที่ไม่ได้ทดสอบแค่ร่างกายแต่ทดสอบการตัดสินใจภายใต้สภาวะอดนอนและหิวโหย 2. Strategic Shooting การยิงปืนฉับพลันใน Z81 กระสุนทุกนัดต้องเข้าเป้าจุดตายภายในเสี้ยววินาที 3. Close Quarters Battle การรบในที่แคบพวกเขาฝึกจำลองสถานการณ์ที่มีตัวประกันปะปนกับผู้ก่อการร้ายโดยใช้กระสุนจริงเลยเพื่อสร้างแรงกดดันสูงสุดนอกจากนี้พวกเขายังมีขีดความสามารถด้านข่าวกรองที่น่ากลัวตลอด40 กว่าปีที่ผ่านมา Z81 ไม่ได้หยุดนิ่งแม้ภารกิจส่วนใหญ่ของพวกเขาจะไม่ปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์แต่ร่องรอยความสำเร็จนั้นมีจริงตั้งแต่การจัดการกลุ่มแบ่งแยกดินแดนในป่าปัวจนถึงการกวาดล้างกลุ่มจามาอะห์อิสลาฮียะห์ในปัจจุบัน Z81 กูต่อยกระดับตัวเองเทียบเท่าหน่วยเทียร์วันของตะวันตกอาวุธยุทโธปกรณ์ของพวกเขาไม่ใช่ของเหลือใช้แต่คือของที่ดีที่สุดในโลกไรเฟิล HK416 ปืนกลมือ MP7 กล้องมองกลางคืนแบบ4 ตานี่คือการแสดงให้เห็นว่าอินโดนีเซียจริงจังแค่ไหนกับการรักษาอำนาจอธิปไตยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของ Z81 ในยุคปัจจุบันไม่ใช่อาวุธแต่คือความเงียบในขณะที่โลกโซเชียลมีเดียทำให้ทุกอย่างเปิดเผยแต่ใบหน้าและชื่อของสมาชิก Z81 ยังคงเป็นความลับดำรงอยู่ดังพูดผีที่พร้อมจะปรากฏตัวเมื่อภัยคุกคามมาถึงและหายไปเมื่อภารกิจจบลงเรื่องราวของ Z81 กูต่อไม่ใช่แค่เรื่องของทหารกลุ่มหนึ่งหรือเรื่องของประเทศอินโดนีเซียเท่านั้นแต่มันคือบทพิสูจน์ศักยภาพของคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จากเหตุการณ์จี้เครื่องบินที่ดอนเมืองในวันนั้นสู่วันนี้ที่พวกเขากลายเป็นเขี้ยวเล็บที่แหลมคมที่สุดหน่วยงานนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือไทยและอินโดนีเซียพัฒนาด้วยความมุ่งมั่นและยืนหยัดด้วยศักดิ์ศรีของตนเองในโลกที่ภัยคุกคามเปลี่ยนรูปแบบไปทุกวันการมีอยู่ของ Z81 คือหลักประกันความปลอดภัยที่ไม่ใช่แค่เพื่อจาการ์ตาแต่เพื่อเสถียรภาพของทั้งภูมิภาคอาเซียนลองจินตนาการดูสิครับว่าหากหน่วยรบพิเศษระดับท็อปของทุกชาติในอาเซียนร่วมมือกันอย่างแนบแน่นอาเซียนของเราจะแข็งแกร่งขนาดไหนการเสียสละที่ไม่มีใครรู้การฝึกฝนที่ไม่มีวันหยุดพักและความกล้าหาญที่ไม่ได้ต้องการเหรียญตรานั่นคือวิถีของกูต่อและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจ
คุณผู้ชมคิดว่าศักยภาพของหน่วยรบพิเศษในอาเซียนเรา เมื่อเทียบกับระดับโลกแล้ว เราอยู่ในจุดไหน และคุณคิดว่าความร่วมมือทางทหารระหว่างไทยและอินโดนีเซียในอดีต คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่ทำให้ภูมิภาคเราแข็งแกร่งขึ้นหรือไม่คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างสุภาพและสร้างสรรค์ด้านล่างนะครับความเห็นของคุณอาจเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับพวกเราทุกคนและหากว่าคุณชื่นชอบเรื่องเล่าเชิงสารคดีที่อ้างอิงจากประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นจริงแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ